หากเราต้องการแก้ไขชื่อคอลัมน์มาแก้ไขที่ตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแก้ไขที่ชื่อคอลัมน์ที่อยู่ตรงหัวตารางตรงนี้เพราะการแก้ไขที่ชื่อคอลัมน์หัวตารางตรงนี้มันจะทำให้เกิดสเต็ปใหม่ขึ้นมา Full Outer มันจะเห็นทุกข้อมูลของทั้ง2ตารางมาเปรียบเทียบกันก็คือตารางบัดเจ็ตและตาราง Actual นะครับมันจะเห็นข้อมูลทั้ง2ตารางลักษณะนี้ Left Anti นะครับก็คือมันจะเอาข้อมูลที่มีอยู่เฉพาะตารางด้านซ้ายมือมาแสดงเท่านั้น Product C กับ Product Z ซึ่งอยู่ในตารางบัดเจ็ตมันก็จะโชว์ขึ้นมาเฉพาะส่วนนี้นะฮะสมมุติผมเลือก Product 2เป็นคอลัมน์แรกนะครับแล้วก็ผมเลือก Country 2เป็นคอลัมน์ที่2มันหากันไม่เจอแล้วครับ0จาก12เรามีตารางข้อมูลอยู่2ตารางนะครับเป็นตารางบัดเจ็ตแล้วก็ตาราง Actual โดยที่ตารางบัดเจ็ตก็จะมีคอลัมน์ชื่อ Budget Product แล้วก็ Budget Quantity ส่วนตาราง Actual ก็มี Actual Product แล้วก็ Actual Quantity ทีนี้ข้อมูลใน Budget กับ Actual มันจะต่างกันอยู่นะครับก็คือ Budget จะมี Product C แต่ Actual มันจะไม่มี Product C นะฮะแล้วก็ Budget จะมี Product Z อยู่ตรงนี้แต่ว่า Actual จะไม่มีนะส่วนของ Actual ที่จะมีมากกว่า Budget ก็คือ Product G แล้วก็ H นะครับซึ่งใน Budget จะไม่มี2 Product นี้เราจะใช้ Power Query นะครับเปรียบเทียบข้อมูล2ตารางนี้ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้างโดยปกติแล้วนะครับกรณีถ้าเป็น Excel เราก็จะใช้ VLOOKUP หรือไม่ก็เป็น XLOOKUP ในการเปรียบเทียบข้อมูลเพื่อดึงข้อมูลจากอีกตารางหนึ่งมาเปรียบเทียบนะฮะทีนี้ในตัว Power Query มันจะมีฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งก็คือการ Merge Query ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมโหลดตาราง Budget แล้วก็ตาราง Actual เข้ามาใน Power Query แล้วนะครับทีนี้วิธีการ Merge นะครับให้ไปที่ Home แล้วก็เราจะมีปุ่ม Merge Query อยู่ตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับมันจะมี Pop up ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับตารางที่เราต้องการ Merge ด้วยกันนะครับมันจะโชว์ตารางแรกไว้อยู่ตรงนี้นะครับตารางที่2เราจะเลือกเป็นตาราง Actual นะครับจากนั้นให้เราเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการอ้างอิงนะครับในที่นี้เราจะอ้างอิงที่ Budget Product แล้วก็ Action Product ดูตรงนี้นะครับข้อมูลมันบอกว่ามันหาเจอกันทั้งหมด5โลจาก7โลนะครับจากนั้นเรากดโอเคมันจะเกิดคอลัมน์ใหม่ขึ้นมา1คอลัมน์นะครับซึ่งข้อมูลในคอลัมน์นี้ก็จะเป็นข้อมูลของ Table Actual ที่มันตรงกันกับ Product ที่เราต้องการหาข้อมูลอย่างเช่นบรรทัดแรกเป็น Product A เราใช้ Product A ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงมันเจอ Product A นะครับที่ตาราง Actual มันก็เลยแสดงค่าขึ้นมาตรงนี้แต่ว่า Product C มันมีอยู่ใน Budget แต่ว่ามันไม่มีใน Actual นะครับมันก็เลยโชว์เป็น blank ลักษณะนี้ทีนี้เรากด expand ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เราก็เลือกได้ว่าเราจะ expand ค่าอะไรออกมาอย่างกรณีนี้เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับสามารถระบุเป็น select all ได้ผมกดโอเคตรงนี้นะครับมันก็จะ expand ข้อมูลออกมา2ตารางนี้นะครับซึ่งมาจากตาราง actual ชื่อคอลัมน์นะครับมันจะนำหน้าด้วยชื่อตารางกรณีนี้ก็คือตาราง actual แล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์ชื่อ actual product ตัวนี้ก็ชื่อตารางแล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์ทีนี้ผมลองใหม่นะครับผมลบสเต็ปนี้ทิ้งไปก่อนกลับมาลอง expand ใหม่อีกครั้งนะครับเราลองติ๊กตรงนี้ออกนะครับเราไม่เอา use original column name as prefix กดโอเคเลยมันก็จะโชว์แค่ชื่อคอลัมน์เฉยๆโดยไม่ได้เอาชื่อ actual ที่เป็นตารางตรงนี้มานำหน้าก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนนะครับว่าต้องการจะโชว์หรือเปล่าทีนี้ผมลองใหม่ผมลบสเต็ปนี้ทิ้งนะครับ
แล้วไปที่ expand อีกรอบหนึ่งรอบนี้ผมจะ expand มาเฉพาะชื่อ actual product กดโอเคมันก็จะโชว์ออกมาแค่คอลัมน์เดียวก็คือคอลัมน์ชื่อ actual product โดยที่ชุดนี้นะครับ A ถึง F มันมีอยู่ใน actual มันก็เลยโชว์ออกมาลักษณะนี้แต่ C กับ Z มันมีแต่ budget มันไม่มี actual มันก็เลยโชว์เป็น null ทีนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับผมลบสเต็ปนี้ทิ้งเรามาดู mcode กันนิดหนึ่งนะครับที่ mcode ในสเต็ปของการ merge query ตรงนี้นะครับมันจะมี mcode ขึ้นมาชื่อ table nest join ตรงนี้นะครับ mcode ตัวนี้นะครับมันจะอ้างอิง1ก็คือตารางแรกก็คือชื่อ change type มันมาจากตรงนี้นะฮะตรงนี้ change type แล้วก็มันบอกว่ามันเอาคอลัมน์ชื่อ budget product เป็นตัวอ้างอิงแล้วก็ตารางที่2ก็คือตาราง actual ก็คือตารางที่เราอ้างอิงมาจาก query หนึ่งคือตรงนี้นะฮะตรงนี้จากนั้นมันบอกว่ามันอ้างอิงที่คอลัมน์ชื่อ actual product และตรงนี้นะครับ actual ตรงนี้มันก็คือชื่อคอลัมน์ใหม่ซึ่งมันสร้างขึ้นมาแล้วก็สุดท้ายก็คือตรงนี้นะครับคือประเภทของการ merge ทีนี้กรณีนี้นะครับมันเป็นการ merge โดยที่สร้างคอลัมน์มาข้างๆกับ query เดิมนะครับก็คือ budget ตัวนี้ตารางมันอยู่ตรงนี้แล้วก็มันก็สร้างคอลัมน์เพิ่มก็คือตรงนี้นะฮะทีนี้วิธีการ merge มันยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือการสร้าง query ใหม่นะครับผมขอลบ merge query step นี้นะครับแล้วผม merge ใหม่อีกรอบหนึ่งผมไปที่ home ที่ merge query นะครับตรงนี้มันจะมี merge query as new นะครับการติ๊กตรงนี้ไปนะครับมันจะสร้าง query ใหม่ขึ้นมาผมเลือก merge query as new นะครับตรงนี้จากนั้นผมทำเหมือนเดิมผมเลือกตารางที่2นะครับก็คือตาราง actual แล้วก็คอลัมน์อ้างอิงก็คือ budget แล้วก็ actual product ตรงนี้กดโอเคมันจะสร้าง query ใหม่ขึ้นมา merge ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ source มันก็จะมี mcode ตัวนี้เกิดขึ้นแล้วก็ตรงนี้เราสามารถ expand ได้เหมือนเดิมนะครับกดโอเคมันก็จะ expand ออกมาเรามาดู mcode ของการ expand column นิดหนึ่งนะครับผมอยู่ที่ step expand actual นะครับที่ formula bar นะครับมันมี mcode ชื่อ table expand table column แล้วมันตามด้วย source นะครับก็คือ table นี้นะฮะสเต็ปก่อนหน้ามันตรงนี้จากนั้นมันบอกว่ามันจะ expand column อะไรก็คือ column actual ซึ่งอยู่ใน table source ตรงนี้แล้วก็ expand ออกมานะครับชื่อคอลัมน์เดิมเป็นชื่ออะไรแล้วก็ชื่อคอลัมน์ใหม่เป็นชื่ออะไรดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นชื่อเดิมแล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อคอลัมน์ใหม่นะครับดังนั้นหากเราต้องการแก้ไขชื่อคอลัมน์นะฮะเราสามารถมาแก้ไขที่ตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแก้ไขที่ชื่อคอลัมน์ที่อยู่ตรงหัวตารางตรงนี้นะฮะเพราะการแก้ไขที่ชื่อคอลัมน์หัวตารางตรงเนี้ยนะตรงนี้นะมันจะทำให้เกิดสเต็ปใหม่ขึ้นมานะฮะผมลองนะครับผมลองแก้ไขชื่อคอลัมน์ตรงนี้ก่อนผมแก้ไขเป็น AA เป็น AA แล้วกันอย่างนี้นะฮะมันจะเกิดสเต็ปใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็น rename column แล้วก็คอลัมน์ใหม่เกิดเป็น AA แล้วก็ mcode ตรงนี้นะครับมันก็คือโค้ดที่บอกว่ามีการ rename column เปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมเป็นชื่อใหม่ทีนี้ผมลองใหม่นะครับผมลบสเต็ปนี้ทิ้งผมจะมาแก้ไขที่ตรงนี้เลยจากเดิมชื่อ actual product ผมแก้ไขโดยผมเติม xx ต่อท้ายนะครับกด enter ชื่อคอลัมน์ถูกแก้ไขแล้วนะครับ
แล้วก็ไม่มีสเต็ปใหม่เพิ่มขึ้นตรงนี้ด้วยดังนั้นสิ่งสำคัญของตัว Power Query ก็คือเราควรสังเกต encode ที่ formula bar นะครับบางครั้งเราไม่รู้โค้ดหรอกแต่ว่ามันพอจะเดาได้ว่ามันมีความหมายอย่างไรนะฮะทีนี้ถ้าเราไม่อยากจะแก้ไขชื่อคอลัมน์นะครับเราก็สามารถลบก้อนนี้ออกได้ก้อนนี้ก็คือส่วนตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับสามารถลบออกได้เหลือแค่นี้เองนะครับกดโอเคเท่านี้ครับชื่อคอลัมน์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็โค้ดข้างบนก็จะสั้นลงด้วยการ merge query ตามที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับมันเป็นคอนเซปต์เดียวกันกับการใช้ VLOOKUP ใน Excel ก็คือมันจะเอาตารางที่อยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นตารางหลักแล้วก็มันก็จะหาข้อมูลจากตารางอื่นที่แมปค่าตรงกันกับตารางด้านซ้ายมือฝั่งนี้นะครับแต่ว่าใน Query นะครับมันยังมีการเมิร์จประเภทอื่นๆอีกเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างผมมาที่ Budget นะครับแล้วก็ผมมาที่ Home แล้วก็ Merge Query ผมจะ merge โดยการสร้าง Query ใหม่ จากนั้นผมเลือก Query ที่จะต้องการ merge นะครับเป็น Actual แล้วก็เลือกคอลัมน์อ้างอิงจากนั้นตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นวิธีการ merge นะครับตัวอย่างที่แล้วนะครับเราใช้ merge โดยการใช้ left outer ตรงนี้นะครับมันก็คือการดึงข้อมูล all from first ก็คือคอลัมน์ทุกคอลัมน์มาจากตารางแรกนะครับแล้วก็มันแมทกับตารางที่2ทีนี้ตรงนี้มันมีให้เล่นอีกอยู่หลายอย่างนะครับมีตั้ง6อย่างเดี๋ยวเราจะลองวิธีอื่นบ้างนะครับผมจะลองเป็น Write Outer บ้าง Write Outer ก็คือการเอาตารางที่2เป็นตารางหลักแล้วก็แมทข้อมูลกับตารางแรกผมเลือกเป็น Write Outer ตรงนี้นะครับกดโอเคเกิด Query ใหม่ขึ้นมานะครับผมลอง expand ข้อมูลดูผม expand เฉพาะ Product พอนะฮะอย่างเดียวกดโอเคจะเห็นว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเอาข้อมูล Actual เป็นหลักแล้วก็มันจะดึงข้อมูล Budget มาแมปกับตาราง Actual นะครับดังนั้น Actual มันมี G กับ H แต่ว่า Budget มันไม่มีมันก็เลยจะแสดงขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะอันนี้เป็น right outer นะครับเปรียบเทียบกับ left outer นะครับก็คือตัวนี้ที่ left outer นะครับมันจะแสดงข้อมูล budget ตรงนี้เป็นหลักแล้วก็มันจะเอาข้อมูล actual มาประกบมาแมปหากันดังนั้น C กับ Z ตรงนี้มันมีที่ budget แต่มันไม่มีที่ actual มันก็เลยโชว์เป็น null แบบนี้อันนี้คือความแตกต่างเรามาดูกันนะครับว่าการเมิร์จแต่ละแบบเป็นยังไงบ้างผมมีตาราง Budget กับตาราง Actual เทียบให้ดูด้านข้างแบบนี้นะครับจะได้ชัดเจนส่วนผลที่เกิดจากการเมิร์จตารางนะครับจะเป็นตารางสีเขียวด้านซ้ายมือนี้แบบแรกนะครับแบบทั่วไปก็คือการเมิร์จแบบ Left Outer ลักษณะเดียวกันกับการใช้ VLOOKUP นะครับก็คือจะเอาตารางด้านซ้ายมือเป็นตารางหลักในที่นี้ก็คือตาราง Budget นะครับแล้วก็จะดึงข้อมูลจากตารางด้านขวามือมาใส่ดังนั้นข้อมูลที่มันจะแมปกันเจอก็คือข้อมูลที่ซ้ำกันระหว่าง Budget กับ Actual นะครับก็คือก้อนนี้มันก็จะมาด้านนี้ได้นะฮะแต่ว่าด้านนี้นะฮะสีเหลืองของตัว Actual ตรงเนี้ยมันมีอยู่ใน Actual แต่มันไม่มีใน Budget ดังนั้นมันจะไม่ถูกแสดงในตารางผลลัพธ์นะครับ ส่วนการเมิร์จแบบที่2นะครับเป็น Right Outer มันก็จะกลับกันกับกรณีแรกเมื่อสักครู่ก็คือมันจะเอาตารางด้านขวามือเป็นตารางหลักในที่นี้ก็คือตาราง Actual นะครับมันจะดึงตาราง Actual มาตั้งไว้ก่อนเสร็จแล้วมันก็จะมองหาตาราง Budget ที่มันแมปกันเจอกับตาราง Actual ดังนั้นข้อมูล Product C กับ Product Z มันมีอยู่ใน Budget แต่มันไม่มีอยู่ใน Actual มันก็เลยไม่ถูกแสดงในผลลัพธ์ตรงนี้นะครับแบบที่3 Full Outer นะครับ
ชื่อบอกอยู่แล้วว่า full ดังนั้นหมายความว่ามันจะเห็นทุกข้อมูลของทั้ง2ตารางมาเปรียบเทียบกันก็คือตารางบัดเจ็ตและตาราง actual นะครับมันจะเห็นข้อมูลทั้ง2ตารางลักษณะนี้ดังนั้นมันจะชัดเจนว่าข้อมูลใดที่มันมีในบัดเจ็ตแล้วไม่มีใน actual แล้วก็มีใน actual แต่ไม่มีในบัดเจ็ตนะครับลักษณะนี้มันจะเห็นชัดเลยแบบถัดมานะครับเป็นแบบ inner แบบ inner หมายความว่ามันจะเอาข้อมูลที่มีในตารางทั้ง2ตารางมาแสดงนะครับดังนั้นข้อมูลที่เป็นสีเหลืองมันมีแค่ตารางใดตารางหนึ่งเท่านั้นนะครับมันจะไม่แสดงมันจะแสดงข้อมูลที่ซ้ำกันเฉพาะ2ตารางก็คือข้อมูลชุดนี้นะครับส่วนถัดมานะครับ left anti นะครับก็คือมันจะเอาข้อมูลที่มีอยู่เฉพาะตารางด้านซ้ายมือมาแสดงเท่านั้นอย่างกรณีนี้นะครับมีproduct C กับ product Z ซึ่งอยู่ในตารางบัดเจ็ตมันก็จะโชว์ขึ้นมาเฉพาะส่วนนี้นะฮะแล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ right anti ก็คือมันจะดึงข้อมูลเฉพาะที่มีในตารางด้านขวามือก็คือตาราง actual นะครับตาราง actual มี G กับ H ซึ่งมีแต่ใน actual และไม่มีในบัดเจ็ตมันก็จะแสดงเฉพาะค่านี้ออกมาดังนั้นจะเห็นได้ว่าการ merge โดยใช้ Power Query นะครับมันมีออปชันให้เลือกซึ่งมันหลากหลายกว่าการใช้การ merge ใน Excel โดยใช้ VLOOKUP หลายๆคนถึงบอกว่าการ merge ใน Power Query มันคือ Super VLOOKUP ใน Excel เรามาดูการ merge ที่ต้องอ้างอิง2คอลัมน์กันบ้างนะครับเรามีตารางอยู่2ตารางก็คือตารางสีฟ้ากับตารางสีส้มนะครับจะเห็นว่าข้อมูลของ2ตารางนี้ถ้าเราต้องการ merge กันคอลัมน์ที่ต้องอ้างอิงนะฮะมันต้องใช้ทั้ง2คอลัมน์เลยก็คือคอลัมน์ชื่อ country แล้วก็ product แล้วก็ country และ product นะครับเราไม่สามารถใช้คอลัมน์ใดคอลัมน์หนึ่งได้ผมโหลดข้อมูลเข้ามาใน Power Query แล้วนะครับเป็น Table 1แล้วก็ Table 2ทีนี้ผมจะ merge 2 Table เข้าด้วยกันนะครับผมไปที่ Home แล้วก็ผมเลือก Merge Query ตรงนี้นะครับจากนั้นผมเลือก Table 2ที่ Table 1นะครับเราเลือกคอลัมน์แรกก็คือ Country 1กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือก Product 1ที่ Table 2เหมือนกันนะครับกดเลือก Country 2 Ctrl ค้างไว้เลือก Product 2ดูตรงนี้นะครับมันแมทเจอกันทั้งหมด10ข้อมูลจาก12ข้อมูลและตรงนี้มันจะมีขึ้นเลข1และเลข2และเลข1กับเลข2ตรงนี้เลข1กับเลข2คือลำดับของคอลัมน์ที่เรากดเลือกเมื่อสักครู่เรากดเลือก Country ก่อนแล้วค่อยกด Product ดังนั้นเวลา Query มันไปเทียบข้อมูลมันก็จะเอาเลข1ตรงนี้นะครับไปแมปกับเลข1อีก Table หนึ่งแล้วก็เลข2ไปแมปกับเลข2นะครับดังนั้นคอลัมน์เวลาเราเลือกลำดับการเลือกมันมีความสำคัญผมลองใหม่นะครับผมกดเอาออกมาก่อนผมไปเลือก year ตรงนี้ก่อนแล้วผมมาเลือกใหม่สมมุติผมเลือก product 2เป็นคอลัมน์แรกนะครับแล้วก็ผมเลือก country 2เป็นคอลัมน์ที่2มันหากันไม่เจอแล้วครับ0จาก12เพราะว่าตอนนี้ country มันเป็นลำดับที่1แต่ว่า product มันเป็นลำดับที่1ของ table 2มันก็เลยหากันไม่เจอดังนั้นตอนเลือกตรงนี้นะครับระวังกันด้วยผมกลับไปใหม่นะครับผมเลือก country 2แล้วก็ product 2แล้วก็กดโอเคจากนั้นผม expand ออกมาเป็น y 2024กดโอเคเราก็จะได้คอลัมน์ที่เกิดจากการ merge ของ2ตารางนี้ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย